ตื่นเช้ามาเดินเล่นบรรยากาศด้านนอกโคตรดีเราตื่นเช้ามาเดินเล่นบรรยากาศด้านนอกโคตรดีร้องเพลงทำไมก็โลกสำหรับผมนับสันและรายการที่คุณกำลังรับชมนี่คือ Essence Vlog EP ที่ 2นะครับที่ไปปักช่องนะครับก็วันนี้รับรองว่าสนุกกันแน่นอนนะคือผมจะไปเล่นอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะเล่นอะไรก็ถ้าใครอยากไปดูก็ไปรับชมกันเลยนะครับแต่ขอดูบรรยากาศด้านนอกตอนเช้ากันนะครับท่านผู้ชมแบบดูดิโคตรเงียบครับแบบฝนตกเลยเหรออ๋อฝนยังไม่ตกนะฮะไปก่อนครับก่อนที่เราจะกลับบ้านแล้วเราก็เดินเล่นรอบอนาฮิลเขาใหญ่นะครับหรือว่าอนาฮิลที่เป็นรีสอร์ทนั่นเองนะเราก็มาเดินเล่นด้านนอกกันนะก่อนที่เราจะขับไปถ้าเรากลับไปแล้วก็ไม่สามารถกลับมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้านะเป็นนี่อันนี้คือด้านหน้าของเขานะฮะตัวนั้นคือโลโก้นะฮะเรามาเดินเล่นกันก่อนนะฮะมีบ้านของเจ้าของนะฮะก็ไม่มีอะไรแค่เดินเล่นอย่างเดียวนะฮะหน้ามืดเลยปาเดินเล่นฮะก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับปู้วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าขำอะไรเอาไหมนะวันนี้ฉันจะเข้าป่าฉันเจอพี่เสื้อตัวหนึ่งมันถามฉันว่าจะไปไหนทำไมต้องทำเสียงนี้ด้วยเฮ้ยน่ากลัวดูกันเดี๋ยวนะเฮ้ยทำไมต้องมีเสียงพอตอนนี้นะครับเราอยู่บนชั้นต้นไม้อุ้ยหน้าดำเลยนะเราอยู่ชั้นต้นไม้นะฮะตรงนี้ก็จะมีต้นไม้นะฮะที่เจาะไปกับพื้นนะฮะเนี่ยเจาะไปกับพื้นตรงนี้เราก็อยู่ด้านบนนะฮะเราดูอยู่ด้านล่างนะฮะท่านผู้ชมก็วิวก็เหมือนเดิมนะฮะเหมือนที่ผมถ่ายมาตั้งแต่ EP แรกนะฮะเพราะฉะนั้นไปเลยเราอยู่กันที่สถานที่ที่จะเล่นโกคาร์ทแล้วก็ ATV นะฮะก็วันนี้จะมาลองเล่นกันนะก็ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะเพราะว่าผมอัดด้วยมือถือนะไม่ได้อัดด้วยกล้องใหญ่นะงั้นก็ไปดูกันเลย
ท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ผมรถดับแล้วพนักงานบอกว่าผมเป็นคนแรกที่รถดับครับนั่นไงสตาร์ทไม่ติดด้วยเป็นไงล่ะ yes สตาร์ทติดแล้วโว้ยนี่มีการยกมือบ๊ายบายด้วยผมขึ้นไม่ได้นะตอนนี้เอาขึ้นสิอึ๊บขึ้นไม่ได้โอเคขึ้นได้แล้วเย่ตอนนี้นะท่านผู้ชมเราก็กำลังขับ ATV กับพี่คนหนึ่งนะฮะดูนะขับลงสะพานแล้วดูหน้าฮะโหหน้าเป็นลิงเลยนะเอายิ้มอีกไปแล้วฮะไปแล้วบ๊ายบายโอเคนะก็ขับไปขับมานะขับช้าพี่เขาขับช้านิดหน่อยนะฮะไม่ใช่แล้วนะฮะแต่ว่าพี่เขาดูขับโอ้นอนอันนี้เด็กแว้น ATV แล้วโอ้โหมาฉากต่อไปนะครับฉากนี้นะผมแค่สลับกับพี่เขาขับนะฮะก็คราวนี้ผมขับนะฮะดูขับฮะโอ้ขับโคตรเกรงแล้วคอแข็งเลยนะท่านผู้ชมดูฮะครั้งนี้ผมขับนะฮะก็จะแย่มากนะแย่กว่าพี่เขาเป็นล้านเท่านะฮะพี่เขาขับแว้นผมนี่ขับเป็นแบบชาวนาขับ ATV ชิวๆนะฮะโอเคนะครับก็คือเมื่อกี้นะครับเราก็ได้ไปเล่นโกคาร์ทแล้วก็ ATV กันนะครับอย่างที่ทุกผู้ชมเห็นกันเมื่อกี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะไปไหนต่อก็ไม่รู้นะฮะน่าจะยาวกับกรุงเทพเลยนะครับก็เมื่อกี้ที่เล่นโกคาร์ทครับก็สนุกมากเลยนะครับสนุกมากนะครับเดี๋ยวผมจะกลับกรุงเทพแล้วโอ้ยเปลี่ยนโอ้ยเจ็บแล้วก็คาร์ทเสร็จและ ATV เสร็จนอนในรถแล้วก็ฟังเพลงเสร็จก็กลับบ้านนะฮะเดี๋ยวจะหา GPS แล้วก็กลับบ้านกันนะครับก็ไปเดี๋ยวถ่ายมุมสวยมาให้ดูน่าจะมีอะไรมากกว่ากลับบ้านนะไม่รู้เหมือนกันครับต้องไปติดตามรับชมกันวันนี้นะครับก็เพิ่งไปพักที่ปั๊มปตท.นะซึ่งปั๊มปตท.นี่มี KFC ด้วยเย่ KFC นะผมก็กินมาแล้วนะจุกเลยนะฮะก็เดี๋ยวเราไปต่อเลยโอเคนะทุกผู้ชมตอนนี้ผมถึงบ้านแล้วนะใครดูคลิปนี้มาจนจบก็ขอบคุณด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆนะที่ดูคลิปนี้มาจนจบนะครับก็
ก็ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านแล้วนะฮะก็อย่างที่ผมถ่ายอินเสิร์ตมาแล้วก็ไปเล่นโกคาร์ทแล้วก็ATVมานะครับก็ผมรู้สึกสนุกมากนะฮะผมรู้สึกสนุกมากนะก็คลิปนี้ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ลืมกระทืบไปถึง10 ไลค์นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืม subscribe แล้วก็กระทืบไปนะครับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ Where the heart is